มื้อนี้เอาใจสายแกงใต้ดุดันนะครับผัดเผ็ดสตอหมูสับนั่นเองนะครับวัตถุดิบน้อยครับทำเสร็จภายในไม่กี่นาทีเมนูนี้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับตั้งกระทะครับน้ำมันเล็กน้อยครับพริกแกงใต้1ช้อนโต๊ะครับใส่น้ำปลาตามลงไปเล็กน้อยครับผัดจนพริกแกงแตกตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใส่หมูสับลงไปอีก200กรัมครับเริ่มผัดให้หมูเข้ากับแกงแล้วก็ให้สุกให้หมดเลยนะครับใส่ผงปรุงรส1ช้อนชาครับใส่น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนชาครับใส่สตอสดที่แกะแล้ว100กรัมครับให้สตอสุกเลยนะครับจะได้กรอบเพิ่มกลิ่นด้วยใบมะกรูดซอยเล็กน้อยครับเท่านี้เองครับใช้เวลา 1-2 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับกับเมนูอาหารใต้อร่อยรสชาติดุดันเข้มข้นเลยครับจัดข้าวสวยแล้วร้อนมาเลยครับตอนนี้โอ้โหข้าวหมดหม้อแน่นอนครับเมนูนี้แนะนำให้ลองทำอีกหนึ่งเมนูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดเลยฝากไว้ด้วยครับเมนูหน้าจะเป็นอะไรลองติดตามกันดูครับ